ยายทำเกี่ยวกับภาคปฏิบัติในหัวข้อเรื่องว่าให้เรื่องว่าอะไรนะเนี่ยเอ่อวางจิตวางจิตให้เป็นเห็นทางพ้นทุกข์ค่ะอ่าพอดีแม่ชีพิมพ์ผิดนะครับคุณพจน์ไปเขียนว่าให้วางจิตชื่อเรื่องว่าวางจิตให้เป็นเห็นทางพ้นทุกข์นะคะอ่ะบางทีให้หัวข้อผิดไปมันก็เรื่องว่าวางจิตให้เป็นหมายถึงว่าเอ่อถ้าเราวางจิตเป็นอ่ะมันจะมีหนทางที่จะพ้นทุกข์ได้ง่ายๆนะคะถ้าวางจิตไม่ถูกก็ยากต้องลุมคุกคานอันนี้ก็จะมาพูดว่าอ่าในสังคมทุกวันเนี้ยเราเสพเราดูโซเชียลเราก็จะเห็นว่าสังคมทุกวันนี้กับยุคก่อนๆแม่ชีก็ผ่านยุคก่อนมาแล้วทุกวันนี้มันอยู่ยากนะมีคนฆ่ากันตายอะไรเงี้ยเห็นไหมขนาดอยู่ในคุกก็ยังโดนฆ่าตายได้อะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะมันอยู่ยากฆ่ากันตายเยอะมันเกิดจากการใช้อารมณ์แหละอย่างเงี้ยมีการฆ่ากันอะไรกันนะเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยนะคือถ้าไปฆ่าแกล้งกันนะมันก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานหรอกนะเห็นไหมคือไม่ต่างเลยมันจะกลายเป็นพวกเดียวกับสัตว์เดรัจฉานไปแล้วพุทธเจ้าตรัสว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าความแตกต่างมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานน่ะคือสติปัญญาแล้วก็ธรรมะปัญญาที่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนั่นแหละความมีเหตุมีผลเพราะสัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้ผิดรู้ถูกไม่มีเหตุผลด้วยมันเป็นสัญชาตญาณล้วนๆคือสัญชาตญาณของมันก็คือสัญชาตญาณเอาตัวรอดโดยวิธีมันจะเป็นการเอารัดเอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันสัญชาตญาณของสัตว์มันเป็นแบบนี้อันนี้เรื่องธรรมะไม่ต้องไปพูดถึงมันเลยมันไม่มีเลยสัตว์เดรัจฉานมันมันมันไม่มีธรรมะตรงนี้นะแต่มันก็มีอ่ามันก็มีน้อยมากที่มันจะมีเหมือนกันเออหมายไอสัตว์เดรัจฉานที่พวกกำลังจะหมายถึงไอ้พวกที่มันกำลังจะพัฒนาภพภูมิของมันนั่นแหละเพื่อไปสู่ภพภูมิที่มันสูงขึ้นไงนะมันก็จะมีความรู้สึกในนึกคิดไปในทางที่ดีก็มีเหมือนกันนะที่เรารู้กันก็คือพระโพธิสัตว์ไงพระโพธิสัตว์เป็นลิงเป็นข้างเป็นวัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เอ่อมันจะฉลาดมันจะมีความรู้สึกนึกคิดไปในทางที่ดีเนี่ยจะมีสติปัญญาไปในทางที่ดีแต่ยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาสติปัญญาเออได้ไม่สามารถพัฒนาไปให้ขึ้นธรรมะสูงได้นะคะมันอาจจะมีสติปัญญาในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มีทางที่จะพัฒนาไปถึงระดับจนสูงจนบรรลุธรรมได้ไม่มีแม้กระทั่งพระโพธิสัตว์นะพระโพธิสัตว์เป็นพระโพธิสัตว์นะยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้นะจนกว่าจะพัฒนาสติปัญญาไปสู่ธรรมะสูงได้ก็คือพ้นจากสภาพที่เป็นสัตว์ก็คือมนุษย์นี่แหละเอออันนี้คือความเสียเปรียบของสัตว์เดรัจฉานเพราะมนุษย์มันได้เปรียบกว่าอันนี้ความแตกต่างมันเป็นแบบนี้นะดังนั้นถ้ามนุษย์เราคนเราเนี่ยมันปล่อยตัวปล่อยใจเนี่ยเหมือนทุกวันเนี่ยเออมันก็มันก็ไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานเออมีคติเป็นสัตว์เดรัจฉานในภายภาคหน้าแน่นอนนะคะเพราะจิตใจมันจิตมันจิตมันเรียกว่ามันจองแล้วมันจองภพภูมิความเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วตั้งแต่ยังไม่ตายเนี่ยแต่ร่างกายเป็นคนนี่แหละแต่มันจองไปแล้วฆ่ากับตายมั่งอะไรมั่งเออนับว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะแม่ชีมาสนใจธรรมะเพราะว่าแม่ชีกลัวภพภูมิด้วยนะกลัวจะต้องไปเกิดในยุควิกสันดีที่ไม่มีพุทธศาสนาแล้วอันนั้นเป็นเหตุที่ให้มาสนใจทางด้านธรรมะอืมก็เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่ว่าคนเราในสังคมประเทศไทยนี่แหละไม่ต้องเอาประเทศอื่นหรอกเป็นสังคมชาวพุทธแท้ๆนั่นแหละแต่ส่วนมากแล้วเป็นพุทธแต่ในนามในทะเบียนเท่านั้นนะแต่จิตใจก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้รักษายังไม่มีสติสมาธิยังไม่ประกอบด้วยศีลธรรมที่ดีนะมันยังไม่มีตรงนี้ส่วนมาก
อยู่อาศัยสติอยู่อาศัยด้วยสัญชาตญาณมากกว่าเป็นปุถุชนน่ะตามแบบปุถุชนมีจิตใจที่มันหนาแน่นไปด้วยกิเลสมันหนาแน่นไปด้วยกิเลสแล้วก็เรียกว่ามันทับถมเข้าไปมันไม่ยอมเอาออก มีแต่จะเอาเข้าไปสะสมทับถมไปเรื่อยๆฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเป็นการเอาออก เอากิเลสที่มันทับถมเนี่ยเอาออก ไม่เอาเข้าพยายามที่จะไม่เอาเข้าพูดง่ายว่าเอาของเก่าออกไปของใหม่ก็ไม่ให้เอาเข้า ถึงได้มีการปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นน่ะคือตรงเนี้ยของเก่ากิเลสทั้งหลายเนี่ยมันทับถมทวีคูณเป็นตกตะกอนนอนเนื่องไปทับไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยคือพยายามที่จะเอาออกไปแล้วก็ของใหม่เนี่ยก็ไม่พยายามที่จะเอาเข้านะคะก็เรียกว่าไอ้พวกบาปกุศลทั้งหลายเนี่ยพยายามอย่าให้มันไหลเข้าไปสู่จิตสู่ใจของเรา อันนี้คือการปฏิบัติ มีสติเป็นเครื่องกั้นนะคะเครื่องกั้นไอ้พวกอารมณ์ต่างๆกระแสอารมณ์ต่างๆสติมีสติอยู่ตลอดมันก็จะเป็นเครื่องกั้นพวกอารมณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยได้ แล้วก็มีสมาธิยับยั้งเอาไว้ ถ้าสติอ่อนเกินไปมันสติมันอ่อนมันก็ถูกลากไปตามกระแสอารมณ์นั่นแหละอืมมันการที่จะมีสติที่ตั้งมั่นได้เนี่ยมันก็ต้องตั้งมั่นจริงๆนะมันไม่ใช่เฉยอะไรมันไม่ได้นะมันต้องตั้งมั่นต้องเอากับมันจริงๆแล้วก็มีสมาธิที่ยับยั้งได้มันก็ไปได้สมมุติว่าสมาธิที่มันยังยับยั้งไม่ได้เนี่ยสมมุติว่าเรามีสมาธิอยู่ถ้ายับยั้งได้แม้ว่าจะยับยั้งได้ไม่นานไม่ไกลเนี่ยก็ไม่เป็นไรดังนั้นไอ้เครื่องมือที่สำคัญที่ใช้ในการประพฤติปฏิบัติมันก็คือสติและสมาธินั่นแหละเอาไว้ในเอาไว้ใช้ในการปฏิบัติมีแค่สติกับสมาธิรักษาจิตรักษาใจจิตใจที่มันไม่ได้รับการฝึกปรือน่ะมันเป็นจิตมันเป็นใจที่มันสร้างภพชาตินะสร้างแบบไม่หยุดหย่อนเลยสร้างความทุกข์ทับถมตัวเองถ้ามันไม่ได้ฝึกนะมันหนักมันหน่วง อืมมันเป็นไปตามกระแสอารมณ์ แล้วก็เป็นใจที่มันไม่เป็นอิสระ ถ้าไม่ได้รับการฝึกฉะนั้นอะไรที่มันฝึกเนี่ยแรกๆมันก็ย่อมยากอยู่แล้วคำว่าฝึกนะหมายถึงว่าเราไม่เป็นเลยนะแล้วเรามาฝึก มันก็ไม่ใช่ของง่ายแต่มันก็ไม่ใช่ของที่ฝึกไม่ได้ ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันฝึกได้สัตว์เดรัจฉานมันทำไม่ได้ค่ะมันทำไม่ได้แน่นอน และคนที่อยู่ในรูปของคนแต่จิตเป็นเดรัจฉานก็ทำไม่ได้เพราะจิตเขามันเป็นเดรัจฉานเนี่ยมันก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานมันทำไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นการประพฤติปฏิบัติ มันก็เพื่อปลดปล่อยจิตของจิตใจของเราให้มันเป็นอิสระจากเครื่องเครื่องพันธนาการทั้งหลายนั่นแหละเครื่องมือที่ใช้ปลดปล่อยก็คือสติและสมาธิมี2 อย่างแค่เนี้ยอืมแต่กว่าเราจะปลดปล่อยได้เราก็ต้องเราจะปลดปล่อยตรงเนี้ยมันต้องมีการรู้ตัวห้ามใจตัวเองให้ได้รู้ว่าจะคิดจะต้องรู้ให้ทันนะรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ผ่านมาตอนที่เรายังไม่ปฏิบัติเราก็เหมือนว่าเราไปโง่ตามกระแสเนี่ยตามอารมณ์ตามความรู้สึกเนี่ยก่อนที่เราจะฝึกปฏิบัติได้คล่องอ่ะเราจะนึกถึงว่าเราไปตามกระแสตามอารมณ์นะแต่เราก็แยกแยะถูกผิดได้เนี่ยให้แยกแยะถูกผิดได้การปล่อยจิตปล่อยใจให้ไหลไปตามอารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมันก็จะแบบพ้นทุกข์ไม่ได้พลาดยังไงมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้ก็ไปตามกระแสเวฝึกยังไงก็ตามมันก็ไหลไปตามอารมณ์อีกไม่รู้จะฝึกยังไงเพราะสติมันอ่อนสติมันไม่มีกำลังแล้วมันถึงว่าสติหนูไม่มีกำลังแล้วหนูจะทำยังไงหนูก็ต้องทำให้มันมีกำลังอืมมันต้องทำจริงๆจังทำอย่างยิ่งยวดด้วยนะแม่ชีผ่านตรงนี้มาแล้วไม่ได้ทำแบบทำไปเรื่อยๆไม่ได้
มันต้องทำเอาจริงเอาจังอย่างยิ่งยวดด้วยกับสติตัวรู้ตัวนี้ มันถึงจะพ้นทุกข์ได้ถ้าชาตินี้เราต้องการพ้นทุกข์เราก็ต้องพยายามเรียกว่าเซตจิตใจของเราด้วยสติและสมาธินี่แหละมีสองตัวแค่นี้เอง ปฏิบัติตามกรรมฐานตามธรรมชาติของเราเนี่ยแหละไม่ต้องไปอะไรเยอะ เพราะสติมันเป็นตัวกั้นไงมันเป็นตัวรับรู้สตินะมันเป็นตัวรับรู้เป็นตัวที่มันตรวจตราทุกอย่างส่วนสมาธิมันเป็นตัวยับยั้งมันเป็นตัวยับยั้งมันพยายามที่จะแบบมัดมัดมัดจิตมัดใจเราให้มันอยู่กับที่ให้อยู่กับที่เมื่ออยู่กับที่แล้วมันก็พร้อมที่จะรู้พร้อมที่จะไม่ต่อยอดความคิดพร้อมที่จะไม่ไหลไม่ปรุงแต่งไม่อะไรทั้งสิ้นอะไรกับมันเนี้ยนี่คือการปฏิบัติที่ถูกต้องที่สุดคือหยุดใจให้อยู่กับที่ด้วยสมาธิด้วยสติกับสมาธิอย่างนั้นสองสิ่งนี้แหละที่ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะคะถ้าเราไม่มีสองสิ่งนี้เราไม่พัฒนาสองสิ่งนี้มันก็ยังไงมันก็ทำไม่ได้เราจะมาอ้างว่าเราไม่มีบุญพอส่วนใหญ่คนจะพูดอย่างนี้ทำไม่ได้ก็บอกเราไม่มีบุญเราไม่มีบุญพอส่วนใหญ่จะอ้างอย่างนี้จริงๆเราทำได้แต่เราไม่ทำไงเรายินดีที่จะมีภพชาติของเราก็มันก็ช่วยอะไรไม่ได้เนาะเราสามารถพัฒนาจิตไปสู่ความเป็นอิสระได้อิสระจากสภาวะอารมณ์ต่างๆอิสระจากกระแสทางโลกทั้งหลายนะสุดท้ายเราจะเป็นอิสระทุกอย่างที่เป็นเครื่องเครื่องพัฒนาการทั้งหมดเนี่ยมันจะย่นเข้ามาเราเป็นอิสระจากความคิดความปรุงแต่งอะไรมันจะย่นเข้ามาถึงอิสระจากขันธ์ห้าหรืออารมณ์ทางอายตนะเนี่ยสุดท้ายมันละเอียดที่สุดก็คือเป็นอิสระจากตัวเองด้วยนะคะมันต้องเป็นตรงนี้นะเพราะการมีการที่จิตดวงเนี้ยมันไม่ไหลไม่หลงไปกับสภาพปรุงแต่งมันจะอยู่คงที่ไม่กระจายมันคงที่มันไม่กระจายแส่สายไปตามอารมณ์ต่างๆมันที่มันพัดพาเข้ามากำลังที่มันกระจายไปมันก็จะมารวมอยู่ในจุดเดียวไงนึกภาพออกไหมมันรวมอยู่จุดเดียวเมื่อมันรวมจุดเดียวมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่ามันเป็นสภาวะแห่งตัวตนในจิตเนี่ยมันรวมแล้วมันก็เกิดกำลังแต่ถ้าจิตยังไหลตามอารมณ์นู้นในนี้มันไม่มีกำลังหรอกค่ะเพราะมันกระจายไปหมดพลังมันกระจายมันไม่รวมอยู่จุดเดียวเป็นสมาธิอย่างคำว่าสมาธิเนี่ยอุปมาสมาธิมันเหมือนว่าเป็นกำลังที่มันสามารถทิ่มแทงสมมติว่าทิ่มแทงวัตถุใดๆก็ได้สมมติในนั้นมันมีน้ำจะพุ่งจูดออกมาด้วยกำลังของสมาธิที่มีอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าปล่อยให้มันกระจายไปไม่เกิดกำลังนะคะไม่เกิดกำลังแล้วก็มาโทษตัวเองว่าตัวเองไม่มีบุญไม่มีวาสนาบุญวาสนามันเกิดที่เราสร้างนะเกิดจากที่เราสร้างมันไม่ได้เกิดขึ้นเองมันไม่ได้เกิดขึ้นเองเกิดจากที่เหตุปัจจัยที่เราไปสร้างมันมาเราไม่สร้างเหตุมันก็ไม่ได้ผลอะไรขึ้นมาคนที่ปฏิบัติโดยการยืนหยัดแห่งความเป็นปัจจุบันเนี่ยบุคคลนี้มีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมทุกเมื่อเลยเพราะการบรรลุธรรมก็คือการอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดแรกๆก็อาจจะไม่เข้าใจว่าอยู่กับปัจจุบันอยู่ไงเมื่อก่อนแม่ชีก็ไม่เข้าใจนะแม่ชีรู้ว่าตรงนี้เขาไม่เข้าใจอะไรยังไงรู้เพราะตัวเองเคยเป็นมาก่อนหรือว่าเราถ้าเราไม่เข้าใจว่าอยู่กับปัจจุบันยังไงก็เราจะใช้คำว่าอยู่กับตัวเองก็ได้หรือให้จิตมันอยู่กับจิตนั่นแหละดูจิตจนรู้ว่าจิตมันอยู่กับจิตแล้วอย่าเอาจิตไปอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดกิเลสทั้งหลายเนี่ยให้มันอยู่กับจิตอยู่กับจิตหรืออยู่กับการรู้นั่นแหละอยู่กับตัวรู้ไงที่แม่ชีบอกสอนอยู่ตอนกลางตอนค่ำคืนเนี่ยเราฝึกเป็นประจำจนแบบฝึกจนมันแบบฝึกเป็นประจำจนเคยชินอ่ะถ้าเราฝึกได้นะสติสมาธิมันจะพร้อมอยู่จุดเดียว
อืมมันมีวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือว่าฝึกให้รู้ตรงนี้เพื่ออะไร เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะบอกด้วยซ้ำนะเพื่ออะไรก็ไม่รู้เบื่อไหมเบื่อแต่ก็ทำเราไม่ละทิ้ง คือในใจหนึ่งคือมันมั่นใจในตัวครูบาอาจารย์ด้วย เชื่อใจครูบาอาจารย์ด้วยอ่ะครูบาอาจารย์ไม่บอกเราก็ไม่กล้าถามเพื่ออะไรมันรู้เพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เห็นตัวรู้นะแต่ก็ไม่รู้จะรู้เพื่ออะไร แต่เนี่ยพวกท่านมารู้เลยว่าไปรู้เพื่ออะไรรู้เพื่อให้ไอ้ตัวรู้มันอยู่ในจุดเดียวให้มันเกิดกำลังอยู่ในจุดเดียวฝึกจนชินแล้วต่อไปไม่ต้องไปบังคับมันเลยนะคะการอยู่กับตัวเองตรงเนี้ยฝึกจนชินไม่มีการบังคับมันเหมือนกับเราตอนหลังเนี่ยไม่แทบไม่รู้สึกว่าเราปฏิบัติด้วยซ้ำไปแรกๆมันก็ต้องบังคับมันลำบากนะคะลำบากไหมไม่ใช่ลำบากมาก่อนนะผ่านความยากลำบากมาเยอะต่างบ้านต่างแดนด้วยแต่แรกมันลำบากเพราะธรรมชาติจิตมันจะคอยมันเหมือนลิงอ่ะที่เขาเปรียบอุปมาเหมือนจิตมันเหมือนลิงแส่สายไปเรื่อยไปนู่นไปนี่ไปอะไรประจำไปอดีตไปอนาคตบ้างปรุงแต่งสารพัดประเภทบ้าบอคอแตกจิตนี่มันบ้าบอนะเดี๋ยวก็ไปอดีตอะไรก็ไม่รู้เออบางทีทำสมาธิอยู่มันไออดีตอันนี้เราก็ลืมไปแล้วภาพนิมิตมันออกมาเฉยเลยแล้วก็เราลืมไปแล้วนะมันมีภาพนิมิตอะไรเนี่ยมันออกมาเนี่ยจิตมันไปจำไว้หมดเลยเดี๋ยวอนาคตมั่งอ้าววาดฝันไปอนาคตจะต้องทำนู่นทำนี่ขณะที่นั่งสมาธินะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ได้นึกถึงตรงที่นั่งไม่นั่งแต่มันคิดถึงอนาคตไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องฝึกให้มันเป็นนิสัยจนเกิดความแบบเคยชินให้มันอยู่กับให้จิตอยู่กับที่คือจิตอยู่กับจิตอยู่กับตัวรู้ที่ธรรมชาติจิตที่มันคือธาตุรู้นั่นแหละที่ผ่านมาเราไม่เคยปล่อยให้ไอ้ธาตุรู้มันแสดงออกมาว่าเป็นธาตุรู้ใช่ไหมเออทุกเวลานาทีเคยชินกับไอ้ความหลงความฟุ้งอะไรต่างๆความเป็นธาตุรู้มันถูกบดบังไปด้วยกระแสแห่งอารมณ์อะไรต่างๆกิเลสต่างๆตัวรู้มันจึงไม่มันก็เลยไม่ฉายแววความเป็นธาตุรู้ออกมาไอ้จิตตัวไหนเรามัวแต่มีความคิดกับไอ้ไปกับไอ้ตัวนอกอะไรตัวในไม่เห็นนะมันก็พัฒนาไม่ได้ไงฉะนั้นเราต้องฝึกอยู่กับตัวเองเป็นประจำแรกๆก็ต้องบังคับจิตใจให้มันอยู่กับตัวรู้ซึ่งมันยอมรับว่ามันยากแรกๆต่อเมื่อมันชินแล้วมันก็จะง่ายแทบไม่ต้องทำอะไรมันก็รู้ของมันอยู่แล้วนะคะทุกอย่างมันต้องฝึกต้องฝนหมดเพราะถ้ารู้เนี่ยมันถ้าแรกๆเนี่ยเราทำจนชินแล้วไอ้ตัวถ้ารู้มันเลือกที่จะอยู่ของมันเองนะเราไม่ต้องทำอะไรมันเลยนะแค่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยไอ้ตัวจิตไหนเนี่ยมันเลือกจะอยู่ของมันเองเมื่อมันฉลาดของมันเองเราไม่ได้ไปทำอะไรมันเออมันฉลาดแล้วมันจะยอมโง่ไงไม่โง่แล้วมันฉลาดแล้วนะแต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยเปิดโอกาสให้มันแสดงความเป็นธาตุรู้ไงเพราะมัวแต่ไปวิ่งตามกระแสอารมณ์อะไรเงี้ยไม่ให้มันมีโอกาสเป็นตัวรู้ตัวที่ฉลาดออกมาเงี้ยธาตุรู้ก็คือไอ้ตัวที่มันรู้มันอยู่กับรู้เออมันรู้อยู่กับสติสมาธิแล้วก็ปัจจุบันมันอยู่ของมันเองฝึกแบบนี้เป็นประจำนั่นแหละจนมันเคยชินพอมันเคยชินแล้วต่อไปมันก็จะไม่ต้องบังคับมันเลยทุกอย่างจะเป็นไปโดยอัตโนมัติกำลังต่างๆที่มันกระจายแสสายอารมณ์อะไรต่างๆสารพัดสารเพมันจะรวมตัวเป็นจุดเดียวในจุดที่เราเรียกว่าปัจจุบันธรรมนั่นแหละถึงที่เขาบอกว่าทำจิตให้เป็นปัจจุบันเขาเข้าใจจริงเปล่าว่าปัจจุบันอะไรนะคะนอกจากคนที่ฝึกจริงๆมาจะรู้ให้จิตมันอยู่กับปัจจุบันมันอยู่จุดเดียวให้มันอยู่จุดเดียวมาให้แส่สายไปทั้งอดีตอนาคตไม่เอาแล้วมันก็จะทำลายการปรุงแต่งทั้งหมดเลยปรุงแต่งอนาคตอดีตอะไรก็ไม่รู้อะที่มันปรุงเนี่ยแม้กระทั่งปัจจุบันด้วยนะมันทำลายปัจจุบันที่มันมีการปรุงแต่งปัจจุบันปรุงแต่งก็มีนะมันก็จะกลายเป็นปัจจุบันที่ไม่มีการปรุงแต่งเราจะเห็นปัจจุบันที่มัน
มันหดย่นเข้ามาเหลือเป็นปัจจุบันขณะปัจจุบันมีการปรุงแต่งไหมมีบางทีอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวก็โน่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวอะไรก็อยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าอืมถ้าจิตมันฉลาดพอมันรู้มากๆเข้ามันก็จะอยู่กับมันก็จะไม่มีการปรุงแต่งแม้กระทั่งปัจจุบันมันจะเป็นมันจะย่นหดไอ้ปัจจุบันที่ที่มันจะยืดยาวให้มันหยุดย่นสั้นๆเขามันจะกลายเป็นปัจจุบันขณะแต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่รู้จักปัจจุบันที่แท้จริงไงมันเป็นปัจจุบันที่มันยืดมันยาวตามการปรุงแต่งของมันนะแต่พอมันหดมันย่นเข้ามาเนี่ยมันจะเหลือแค่ขณะเดียวนั่นแหละถ้าละเอียดถึงที่สุดนะสภาวะที่ละเอียดสุดมันจะเป็นขณะที่มันตีค่าความหมายไม่ได้มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยไม่มีความหมายให้ปรากฏเห็นแล้วไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะอะไรเหรอไอ้ขนาดเดียวที่ว่าเนี่ยมันเกิดดับจนกระทั่งดับไปหายไปเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าต้องฝึกตามรูปแบบไปนั่งสมาธิถึงจะเห็นนะไม่ใช่นะปฏิบัติตามธรรมชาติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ด้วยนะคะมันเป็นเพียงขณะเดียวมันเกิดดับจนกระทั่งมันดับหายเงียบไปถ้าตามแบบรูปแบบนี้ก็คือเกิดในอุทยพยญาณก็คือจะเห็นการเกิดดับอยู่เสมอเห็นไตรลักษณ์พูดง่ายพอมาถึงอุทยพยญาณเป็นญาณที่ห้าพอมาถึงญาณที่สี่พอมาถึงญาณที่ห้าคือพังคญาณดับไปอย่างเดียวเห็นแต่การดับฉะนั้นญาณที่ห้าคือพังคญาณเนี่ยเอาว่าตามรูปแบบก่อนนะมันจะเห็นไตรลักษณ์ที่ชัดเจนคือมีแต่ดับไปเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นตามธรรมชาติของมันเพราะงั้นเราฝึกสติให้มันอยู่กับปัจจุบันตัวรู้นี่แหละที่เรารู้มันก็จะย่นในปัจจุบันปัจจุบันขณะที่มันยืดยาวไปให้มันเหลือหดเข้ามาเหลือจากปัจจุบันที่มันตีความหมายไม่ได้มันก็จะดับมันจะถึงสุดท้ายมันจะดับไปอย่างเดียวมันไม่เกิดไม่ดับอีกแล้วมันจะดับหายไปเลยแล้วก็ไม่มีการเกิดดับอีกในสภาวะนี้มันจะเกิดกำลังพลังงานเต็มที่มหาศาลเป็นพลังงานทางจิตที่มันมหาศาลมากพลังงานทางจิตเนี่ยมันเป็นพลังงานที่มหาศาลนะสามารถสร้างสรรค์อะไรก็ได้หรือทำลายล้างอะไรก็ได้เพราะมันไม่ต้องไปกำจัดอะไรแล้วมันเกิดกำลังมหาศาลเพราะอะไรมันไม่ต้องกำจัดกิเลสอะไรแล้วไม่มีแล้วเพราะเราอยู่กับรู้มันไม่แห่ซ่านไม่อะไรแล้วมันก็จะถูกสั่งสมเป็นอินทรีย์เกิดกำลังแล้วมันก็จะทำลายตัวตนของมันเองในที่สุดเพราะจิตมันจะมีตัวตนห่อหุ้มเอาไว้อันนี้คือการทำลายตัวตนที่แท้จริงนะทำลายจากความที่ยังมีเป็นหนึ่งทำลายจนเหลือความเป็นศูนย์ไม่เหลืออะไรเลยนี่แหละจิตอันนี้ดวงนี้มันก็จะเป็นอิสระอย่างยิ่งมันจะไม่เหลือซากความเป็นตัวตนใดๆเลยไอ้ตัวกูของกูไม่มีเหลือเลยเป็นสภาพจิตที่ไร้ซึ่งตัวตนทั้งหมดจึงไม่มีการเกิดพบเกิดชาติใดๆทั้งสิ้นนี้คือจุดจบของจิตที่มันจบการพัฒนาแล้วที่พุทธเจ้าเรียกว่าพรหมจรรย์อยู่จบแล้วมีภาษาบาลีนะแต่แม่ชีไม่ถนัดแปลเป็นไทยว่าพรหมแม่ชีมาเปิดเป็นไทยว่าอะไรเปิดแปลเป็นไทยพรหมจรรย์อยู่จบแล้วการประพฤติปฏิบัติเพื่อเข้าสู่มรรคผลนิพพานจบสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะคะฉะนั้นไอ้ตัวรู้เนี่ยมันรู้ทำไมรู้อะไรยังไงไม่เคยมีครูบาอาจารย์บอกครูบาอาจารย์ท่านก็หวังดีให้เราเจอเองให้เราเข้าใจเองมันถึงจะเป็นของจริงอันนี้แม่ชีบอกพวกท่านก็ไม่ใช่ของจริงเลยให้พวกท่านได้เจอเถอะยังไงมันก็ใช่อยู่แล้วในสภาพจิตแบบเนี้ยฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติตัวที่สำคัญที่จะช่วยได้จริงอย่างที่บอกคือสติและสมาธิสองตัวแค่นี้แหละเราฝึกยังไงหรือฝึกให้มันแนบกับจิตอย่างหัวเรื่องไม่ถือว่าอะไรนะวางจิตให้เป็นเห็นทางพ้นทุกข์หรืออะไรเนี่ยนะฝึกให้มันแนบกับจิตไอ้สติกับสมาธิให้มันแนบกับจิตเราเลยรู้ไปพยายามฝึกให้มันเกิดความเคยชินแรกๆมันอาจจะหลงลืม
มันก็มีบ้างอ่ะมีมามีไปมีช้าบ้างเร็วบ้างเป็นปกตินะแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้สมาธิเดี๋ยวก็ผุบเดี๋ยวก็โผล่อะไรมันก็ไม่รู้เออแต่บางทีก็ยับยั้งตัวเองก็ไม่ได้เนี่ยอาจจะมีการเผลอปรุงแต่งตามสภาวะอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะแรกๆมันเป็นแต่มันปฏิบัติไปเรื่อยมันต้องมีการพัฒนาหรือไม่ใช่ว่าหนักกว่าเดิมอีกแสดงว่าไม่ได้ปฏิบัติที่ถูกต้องแต่ถ้าเราฝึกไปแล้วได้สักระยะหนึ่งมันเหมือนหมายความว่าเคยชินแล้วเออไม่ชีก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ให้มีความเผลอนะแม้ว่าเคยชินมันก็อาจจะมีเผลอบ้างก็มีเพราะตัวเองก็เป็นนะคะเพราะธรรมชาติของคนอ่ะมันมีความเผลอได้เป็นตามปกตินะพูดแบบไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะเดี๋ยวหาว่าเข้าข้างตัวเองตัวเองเผลอได้แต่แรกๆมันถ้าเคยชินแล้วมันก็จะมีอาจจะมีเผลอบ้างมันมีบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราฝึกจนเคยชินจิตที่มันเป็นธาตุรู้ไอ้ตัวรู้เนี่ยนะไอ้ตัวรู้เนี่ยมันพิเศษยังไงเออมันจะเลือกในจุดที่มันควรอยู่เองโดยธรรมชาติไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยตรงนี้แหละสำคัญมันจะเลือกของมันเองว่ามันจะอยู่ยังไงดีให้มันเหมาะสมกับมันนั่นแหละซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นจุดสำคัญเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยของเรื่องที่มันจะจบเลยเนี่ยก็คือจิตไอ้รู้ไปเรื่อยตัวท่านรู้ไปจนมันเลือกของมันเองนะเราไม่ได้จับมันวางตรงไหนเพียงแต่ว่าเราปฏิบัติให้ถูกแต่แรกแล้วมันก็จะเลือกที่จะอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่ประมาณนั้นแหละอันนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดเลยของการปฏิบัติแล้วผู้ปฏิบัติจะรู้แจ้งแจ่มจิตด้วยตัวเองเห็นชัดด้วยตัวเองเป็นปัจจตังของเขาไปเองว่าจิตมันไม่ได้มันจิตมันอยู่กับที่มันไม่ได้ไปไหนจิตที่แม่ชีบอกให้ดูตัวไหนตัวชัยอ่ะไม่ซ้ายไม่ขวาไม่หน้าไม่หลังไม่บนไม่ล่างไม่อะไรของมันทั้งสิ้นมันอยู่ของมันอยู่อย่างนั้นอยู่กับความเป็นปัจจุบันความปัจจุบันมันจะปรากฏเด่นชัดมันไม่แส่สายไปทั้งอดีตและอนาคตหมายความว่าเออมันตัดทิ้งทั้งอดีตแล้วก็อนาคตในช่วงนี้นะแต่มันยังยึดปัจจุบันอยู่กับตัวรู้ไงมันยังยึดอยู่นะเออแต่ก็แบบว่าซึ่งไอ้ปัจจุบันตัวเนี้ยมันก็ยังไม่ใช่ปัจจุบันที่ขณะที่แท้จริงนะมันยังยึดอยู่รู้อยู่แต่ในความปัจจุบันเนี้ยที่จิตมันยังยึดอยู่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่มันยังไม่ได้พัฒนามันหดสั้นเป็นกำลังของจิตแล้วนะมันยังอยู่กับตัวรู้อยู่ตรงนี้ขอให้เป็นตรงนี้ได้ก่อนที่มันยึดกับปัจจุบันก่อนมันยึดก่อนและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำลายความเป็นปัจจุบันของมันเองเราไม่ได้ทำอะไรมาเลยมันทำของมันเองนั่นแหละซึ่งมันเป็นสภาวะจิตที่มันละเอียดจริงๆนะละเอียดอ่อนมันบางทีคนที่เขาอธิบายอะไรบัญญัติไม่เก่งเนี่ยเขาก็พูดไม่ได้นะคะนอกจากว่าอธิบายไปตามบัญญัติที่มันพอที่จะให้ได้คนที่มีบัญญัติหมายถึงอ่านมากอะไรมั่งเนี่ยมันก็เอาสามารถที่จะเอามาอธิบายได้ตามบัญญัติที่เท่าที่จะได้นั่นแหละแต่คนที่ก็ไม่เก่งบัญญัติเขาก็มาอธิบายอะไรไม่ได้ผู้ปฏิบัติก็จะรู้ด้วยตัวของเขาเองแต่บางทีเขาก็จะไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ไม่สามารถอธิบายได้เพราะเขาอาจจะไม่เก่งบัญญัติเขาก็รู้ด้วยตัวเขาเองซึ่งบางทีเขาก็เข้าใจหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเพราะบางครั้งการหยุดอยู่ในสภาวะเนี่ยมันไวอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันไวมากเลยนะมันอยู่ที่จิตแต่ละคนที่มันสั่งสมมานั่นแหละมันไวจริงๆไวจนไม่ฉีดตามไม่ทันงงอ่ะแรกๆงงเลยเฮ้ยมันอะไรของมันเนี่ยเสร็จแล้วก็ตั้งสติสักพักหนึ่งพิจารณาเรียกว่าคนเราเนี่ยมันไม่รู้ไงในอดีตเราอาจจะสั่งสมอะไรมามากอดีตหรือปัจจุบันก็แล้วแต่เนี่ยเราไปเพียรพยายามก็เรียกว่าสั่งสม
อินทรีย์แก่กล้าเต็มที่เลยหรือทั้งอดีตทั้งปัจจุบันเลยสั่งสมมามากเยอะสั่งสมเต็มที่แล้วมันก็พัฒนาแบบม้วนเดียวจบเลยนะม้วนเดียวจบม้วนพัฒนาแบบทีเดียวเลย เออ แต่แม่ชีเนี่ยจะเห็นเป็นขั้นของมันไป ตามสเต็ปไป มันก็ดียังไงอะดีอย่างที่ว่ามันง่าย มันง่ายต่อการที่จะเอามาแบ่งปันทำกันนะแต่บางท่านเขาจะแบบเขาจะข้ามขั้นตอนกระโดดไปเลยปุ๊บทีเดียวจบ แต่ของแม่ชีจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นมันก็เลยต้องเอามาสอนมาอะไรกันได้นี่คือสิ่งที่ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ เราเข้าถึงได้ ด้วยการปฏิบัติอย่างนี้แหละ แค่ฝึกสติกับสมาธิให้มันแนบอยู่กับจิตพร้อมที่จะรู้ พร้อมที่จะเข้าใจ พร้อมที่จะไม่หลงไหลไม่ปรุงแต่งต่อยอด ฝึกสติแนบอยู่กับจิต รู้อยู่ตลอดเนี่ย เป็นการอยู่กับตัวเองไปในตัวนั่นแหละนี่เราอยู่กับตัวเองนะรู้เมื่อก่อนไม่รู้อะไรครูบาอาจารย์บอกให้รู้อยู่กับจิตที่มันรู้อะไรอ่ะมันรู้อะไรก็ให้มันรู้ตรงนั้นเนี่ยท่านพูดแค่นี้ก็ไม่ชีก็เข้าใจละอยู่กับตัวรู้บอกว่าโยมเห็นตัวรู้ไหมเห็นค่ะตัวที่มันเป็นรู้กับจิตที่มันคิดมันนึกอ่ะมันมีตัวรู้อยู่โยมเห็นไหมเห็นอยู่กับตรงนั้นอ่ะ ให้ไปรู้ตรงนั้นแหละก็เข้าใจเลยครูบาอาจารย์บอกให้รู้ตรงนั้นแหละสุดท้ายมันพัฒนามันเองตอนแรกเหมือนกับว่าจะมีตอนแรกเหมือนกับว่าเราจะมีตัวเองอยู่นะซึ่งบางคนก็บอกว่าการปฏิบัติเนี่ยมันต้องทำลายตัวเราตัวเขาในตามรูปแบบนะการปฏิบัติมันต้องทำลายความเป็นตัวตนตัวเราตัวเขาไม่มีตัวเราตัวเขาต้องปฏิบัติแบบนี้ถูกไม่ได้ผิดแต่มันเป็นการเจตนาที่จะทำลายมันเป็นเจตนาที่ทำลายตัวเราตัวเขาเพื่อความที่จะไม่มีตัวตนเราไปเจตนามันซึ่งมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะการปฏิบัติที่แท้จริงจะต้องที่จะให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานจริงมันต้องไม่มีคำว่าเจตนานะเบื้องต้นต้องทำแบบมรรควิธีให้มันถูกต้องไม่ได้เจตนาเราทำตามมรรคสมังคีที่มันถูกต้องนั่นแหละไม่มีการเจตนาที่จะทำสลายตัวตนไม่มีตัวตนอะไรเงี้ยหรือนึกคิดจินตนาการแบบไม่ใช่เนี่ยถ้าเรียกว่าเราไปเจตนาที่จะทำให้จิตเรามันบรรลุไหมไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครสามารถทำจิตของตัวเองให้มันรู้โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ทำไม่ได้เราไปทำจิตให้มันบรรลุไม่ได้มีแต่ต้องสั่งสมสติสมาธิอริยมรรคมีองค์8ให้มันสมบูรณ์จนจิตมันจับเขาลางได้จิตมันจะเดินมรรคของมันเองโดยหลักธรรมชาติของมันซึ่งคุณแม่สะอิ่งเคยบอกแล้วว่าจิตมันเดินมรรคของมันเองนี่แหละไม่ได้มีเจตนาไปทำลายตัวตนอะไรนะคะถ้าปฏิบัติตามรูปแบบเนี่ยเราจะเห็นว่าคือมันเหมือนไปบังคับไปเจตนาที่แบบเห็นตัวเราเป็นธาตุเป็นอะไรเงี้ยมันเป็นการเจตนานะเพราะฉะนั้นปฏิบัติตามธรรมชาติเนี่ยจิตมันจะเดินมรรคของมันเองโดยหลักธรรมชาติมันจะก้าวล่วงคำว่าเจตนาไปมันจะเดินอย่างนี้มันจะเดินอย่างถูกวิธีเราไปเดินเองเราไปเจตนาเองมันไม่ถูกนะนี่บอกให้รู้ด้วยถ้าจิตมันจับทางได้ยังไงมันก็ไม่ผิดมันจับทางของมันได้พูดง่ายว่าท่านเห็นจิตตัวในที่ตัวนิ่งตัวเฉยตรงนั้นน่ะอยู่กับตรงนั้นเนี่ยมันไม่ผิดไม่ผิดมันเลยคำว่าเจตนาไปแล้วเจตนานี่มันยังอยู่ต่ำนะแต่ถ้าตรงนี้มันเลยตรงนี้ไปแล้วไม่มีเจตนามันจะเดินเข้าสู่หนทางแห่งมรรคผลโดยหลักธรรมชาติของมันเองไอ้สภาวะแบบเนี้ยหลวงตาบัวเคยบอกว่ามันเป็นสภาวะแบบเนี้ยมันเป็นสติสมาธิและปัญญามันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติไม่ได้สร้างมันเราสร้างมันตอนแรกก็คือเราอยู่กับตัวรู้แค่นั้นนะแล้วไอ้สติสมาธิปัญญามันมีมันเอง
เป็นไปโดยอัตโนมัติจิตมันจะเข้าถึงจุดนี้ก็เรียกว่าหลวงตาบัวบอกว่า จิตมันจะหมุนเข้าหาตัวเองหลวงตาบอกหมุนที่เรียกว่าธรรมจักรอันนี้เคยฟังหลวงตาพูดนะจิตมันหมุนเป็นธรรมจักรเลยหลวงตาพูดแบบนี้ตามภาษาท่านที่ท่านพูดมันทำให้ต้องแบบหมุนตัวเอง เพราะจิตมันกำลังเดินมรรคไงมันหมุนเข้าหาตัวเองหลวงตาบอกมันเป็นหมุนแบบก็เลยมันเป็นธรรมจักรเลยหลวงตาพูดแบบนี้นะคะก็เลยเอามาเผยแผ่ดูว่าหลวงตาท่านอุปมาเป็นแบบนี้นะไม่ได้อุปมาท่านก็แบบว่ามันเป็นเหมือนธรรมจักรเลยมันกำลังเดินมรรคของมันเดินทางเข้าสู่จุดสูงสุดเพื่อที่จะเข้าถึงนิพพานจิตแบบนี้เป็นจิตที่เกิดจากที่เราฝึกสติสมาธิอย่างถูกต้องเพราะว่าถ้าเราฝึกสติสมาธิหรือปัญญายังไม่ถูกต้องอย่างเช่นอะไรไม่ถูกต้องมันเป็นยังไงอย่างเช่นบางคนฝึกสติสมาธิมานานมากเลยไม่ทีก็ได้ไปฝึกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหลายที่หลายแบบมั่วไปหมดเลยฝึกมานานนะแต่มันไม่ถูกหรือบางครั้งมันก็มีถูกบ้างไม่ถูกบ้างปนกันมันก็เลยแบบล้มลุกคลุกคลานอย่างนี้แหละนะคะบางครั้งมันก็มีถูกบางครั้งก็มีไม่ถูกบ้างผสมกันหรือไม่ถูกเลยก็มีผสมปนเปกันไปหมดเลยมันก็ไม่ถึงที่หมายสักทีนะแต่ถ้าเราทำอย่างถูกต้องทั้งหมดมันจะไม่มีการล้มลุกคลุกคลานไปอย่างง่ายเลยเรียกว่าทำตามแบบที่พระเจ้าพูดตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวสุดท้ายนะเรียกว่าเรียบทางเรียบพุทธหมดเลยไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้เลยไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเลยไม่มีอุปสรรคกีดขวางได้นะคะมันก็เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ฉะนั้นวิธีธรรมชาตินี่แหละเป็นเครื่องแม่ชีก็พิสูจน์มาแล้วเพราะแม่ชีผ่านการปฏิบัติมาเยอะนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสุทธวิปัสสนาเมตตาเจโตวิมุตติอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายมาปฏิบัติด้วยตัวเองเนี่ยมันถึงความที่มั่นใจแน่ใจมากที่สุดแล้วที่บอกว่าถ้าเดินทางถูกมันจะไม่มีอะไรขวางกั้นเลยแต่ถ้าเดินผิดมั่งถูกมั่งอย่างที่เคยฝึกมาเนี่ยผสมกันมันก็ยังไม่ได้การปฏิบัติมันยังมีข้อสงสัยไม่ว่าจะผ่านการอธิษฐานจิตนะก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมันเนี่ยมันยังมีคำว่านู่นนี่นะมันมีอะไรติดแต่ถ้าปฏิบัติตามเนี้ยที่แม่ชีพูดเนี่ยหมดเลยนะลาบเป็นหน้ากองหมดเลยเรียบเลยแล้วมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานถ้าทำอย่างถูกต้องนะไม่นานเลยค่ะมันไม่นานจริงๆแต่ถ้าทำไม่ถูกมันก็จะมีอะไรที่มันผิดพลาดอยู่เรื่อยๆซึ่งบางครั้งสติเราถูกเรากำหนดสติถูกนะแต่สมาธิผิดว่ะบางครั้งสติก็ผิดสมาธิถูกบางครั้งผิดมันสองอย่างเลยปัญญาที่มันเกิดแบบเนี้ยมันก็เป็นปัญญาที่มันกำจัดกิเลสไม่ได้ทำลายความเห็นผิดทั้งหลายไม่ได้มันเป็นแค่ปัญญาที่ใช้สำหรับเบื้องต้นในสถานะที่บุคคลที่เรายังมีชีวิตอยู่เท่านั้นปัญญามันมีปัญญาเกิดไม่เกิดแต่มันไม่สามารถที่จะทำลายความเห็นผิดทุกอย่างได้ทำลายตัวตนไม่ได้อันนี้พิสูจน์มาเลยว่าใช่ปฏิบัติมาแล้วสติอาจจะถูกสมาธิอาจจะผิดหรือสมาธิถูกแล้วนะแต่สติมันไม่มีนะปัญญาที่ได้มันก็ได้แค่เนี้ยยังทำลายตัวตนอะไรไม่ได้เลยยังอยู่เลยตัวตนยังเต็มเปี่ยมเลยยังมีไอ้ตัวกูของกูเนี่ยแผงฤทธิ์อยู่ตลอดมานะตัวตนเนี่ยเนี่ยไอ้ปัญญาที่แท้จริงเนี่ยมันต้องสามารถทำลายกิเลสมันต้องเกิดจากสติและสมาธิที่ถูกต้องมันไม่มากไปน้อยไปสติสมาธิตรงนี้ไม่ใช่สมาธิที่มันล้นเหลือจนเป็นฌานนู่นฌานนี้ไม่ใช่เลยขอบอกเลยว่าไม่ใช่
มันแค่พอดีของมันเท่านั้นเอง แล้วมันก็จะเดินทางจิตมันเดินทางเดินมรรคของมันอย่างราบเรียบถ้าสติสมาธิไม่ถูกต้องนะไม่ต้องหวังปัญญาไม่ต้องหวังปัญญาที่ถูกต้องไม่ต้อง ดังนั้นปฏิบัติตอนแรกเนี่ย เราไม่ต้องไปคำนึงถึงปัญญาหรอกเอาไอ้สติกับสมาธิให้มันถูกกันแล้วกันให้มันถูกจริงๆกันแล้วกันให้มันถูกต้องสมบูรณ์แบบถ้าเราอยากได้ปัญญาเนี่ย เราอย่าไปคิดหาเหตุผลมันต้องเป็นปัญญาอย่างงู้นอย่างนี้มาคิดมาอะไรเงี้ยต้องเป็นปัญญาที่กำจัดกิเลสได้อะไรเงี้ยอันนี้ยังอยู่ในเขาเรียกอะไรยังคิดยังหาเหตุผลอยู่มันไม่ได้เกิดขึ้นเองจากกำลังของสติและสมาธิมันเป็นปัญญาแบบสมมตินะคะสมมติแบบมีจินตนาการซึ่งมันยังไม่ถูกนะคะ วันนี้เอาตอนหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวมีเวลาตอนค่ำของประเทศไทยอาจจะต่อตอน2หรือไม่ก็ภาพปฏิบัติไปก่อนนะคะวันนี้ก็คือเน้นเรื่องการทำสติสมาธิให้แนบอยู่กับจิตนะคะแค่นั้นแหละคือแนบอยู่กับจิตท่านยังมองไม่เห็นจิตในหรือจิตนอกก็มีวิธีเดียวก็คือเอาสติรู้อยู่ตรงนั้นนะคะตัวรู้นี่แหละคือตัวธาตุรู้ทำสติให้มันแนบอยู่กับจิตที่มันเข้าไปรู้สติยังไงอะสติที่มันรู้ไงมันรู้อยู่ในตัวรู้หรือจิตมันอยู่กับจิตนั่นแหละนะคะ รู้อยู่ในตัวรู้ก็คือรู้ว่าทำอะไรอยู่ รู้ว่าอย่างรู้ว่ากำลังทำงานอยู่ รู้ว่ากำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ รู้ว่ากำลังทำกับข้าวอยู่ รู้อยู่ตรงเนี้ยดังนั้นมันจะอยู่กับปัจจุบันนะคะจนมันอยู่กับปัจจุบันมากๆเข้ามันจิตมันก็ยังยึดกับปัจจุบันอยู่นะยังยึดอยู่อันนี้ไม่ใช่ย่อยฟังว่ามันยังยึดกับปัจจุบันอยู่เมื่ออยู่กับปัจจุบันหนักๆเข้าอดีตอนาคตไม่ต้องพูดถึงมันถูกทำลายไปแล้วไอ้ปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยมันจะหดเป็นปัจจุบันขณะย่นเป็นปัจจุบันขณะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไอ้จิตที่มันเป็นปัจจุบันขณะมันมีกำลังมหาศาลตัวเนี้ยมันก็จะทำลายตัวตนเลยไม่เหลือปัจจุบันขณะแหละมันตีค่าความหมายไม่ได้แหละมันจะเห็นการเกิดดับของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่สภาวะที่มันเกิดขึ้นเกิดทีแรกมันก็เกิดดับจนกระทั่งมันดับแล้วก็หายไปเลยนะคะอันนี้เกิดกำลังของจิตแล้วมรรคมันก็จะเดินทางมรรคมันก็จะทำงานของมันเขาเรียกว่าจิตมันจะหมุนเองมันจะเข้าตัวเรียกหลวงตาบอกว่าหมุนเป็นธรรมจักรหลวงตาบัวพูดนะแม่ชีก็เลยคำหลวงตาตรงนี้ใช้ได้มันก็นึกภาพออกว่าอ๋อจิตมันจะหมุนมันก็เกิดสติสมาธิโดยอัตโนมัติของมันแค่อยู่กับตัวรู้แค่นั้นเองจะบอกไม่ชีพูดง่ายนะก็แรกๆมันก็จะยากแกแต่ถ้าเราบอกยากไม่ทำมันเราไม่มีบุญไม่มีวาสนาชอบได้ยินคำเนี้ยได้ยินแต่คำเนี้ยไม่รู้ท่านจะโทษตัวเองทำไมมันบุญวาสนาไอ้มรรคผลนิพพานมันเข้าได้ทุกคนมันไม่ได้แบ่งว่าใครมีบุญได้เข้าใครไม่มีบุญไม่ได้เข้าบุญวาสนามันอยู่กับใครมันอยู่กับที่เราทำเราไม่ทำเราก็ไม่มีบุญวาสนานะคือพูดง่ายๆว่าเราต้องบังคับแรกๆมันก็ต้องบังคับต้องให้จิตอยู่กับสติให้ได้ทำสติอยู่กับตัวรู้ตลอดมันจะเกิดสมาธิไปในตัวเองเป็นสมาธิเป็นสัมมาสมาธิไม่ใช่สมาธิที่มันล้นฟูเป็นอันนี้เราก็สมาธิผิดแม้ว่าสติถูกแต่สมาธิผิดปัญญามันก็ไม่ได้ปัญญามันก็ไม่ถูกอย่างที่บอกสติแรกๆคือสติกับสมาธิก่อนเรายังไม่ต้องเอาปัญญาเมื่อสติสมาธิมันถูกต้องปัญญาที่ถูกต้องมันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติอย่างที่หลวงตาบัวบอกมันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติจิตมันจะหมุนเข้ากับตัวเองเดินมรรคเขาเรียกว่าจิตมันเดินมรรคคุณแม่สะอิงเคยพูดคำว่าเดินมรรคเนี่ยเหมือนหลวงตาพูดหลวงตาบอกว่ามันหมุนเป็นธรรมจักรที่บอกมันมีสัญลักษณ์ใช่ไหมพุทธศาสนาเรามีสัญลักษณ์เป็นธรรมจักรก็นั่นแหละคือเรื่องจิตที่มันหมุนรอบหมุนเข้าตัวนะคะทำลาย
ตัวตน ตรงนี้แหละมันจะทำลายตัวตนสลายตัวตนออกไปหมดดังนั้นก็ฝึกสติสมาธิให้ถูกต้องกันแล้วกัน วันนี้ตอนที่ 1ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับคุณพจน์ใครมีอะไรจะถามไหมเดี๋ยวคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกรอบ